สบการณ์ขนหัวลุกเรื่องเสียงที่ดังจากห้องข้างบนเรื่องนี้ส่งเข้ามาจากคุณจีวรครับคุณจีวรเล่าว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ15 ปีก่อนสมัยที่เราย้ายไปทำงานอยู่ในนิคมสมุทรสาครใหม่ๆเราพักอยู่ที่หอพักคนเดียวแต่ไม่ค่อยได้กลับมาพักสักเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่ต้องออกไปทำงานตลอดจะกลับมาห้องก็แค่มาอาบน้ำนอนเท่านั้นวันหนึ่งเราออกจากหอไปทำงานกะดึกตอนออกก็เห็นคนมามุงเต็มเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็ไม่ได้สนใจเพราะต้องรีบออกไปเข้างานหลังจากเลิกกะดึกมาช่วงเช้าเราก็กลับเข้าห้องมานอนพักแล้วเราก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากชั้นบนของห้องเราเหมือนมีคนลากของเดินไปเดินมาแล้วก็เงียบสักพักก็ดังใหม่เป็นแบบนี้3-4 ครั้งจนนอนไม่หลับต้องใส่หูฟังนอนฟังเพลงพยายามข่มตาให้หลับเพราะเราต้องเข้ากะตอนบ่ายโมงขณะที่เรากำลังจะหลับก็ต้องสะดุ้งตื่นอีกเพราะได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูเราลุกขึ้นไปเปิดประตูก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ20 ต้นๆมาถามเราว่าพี่คะได้ยินเสียงห้องข้างบนบ้างไหมทำอะไรกันไม่รู้อ่ะเสียงดังมากหนูจะไปบอกป้าเจ้าของหอเขาก็ไม่อยู่ห้องอื่นๆเขาก็คล้องแม่กุญแจหน้าห้องกันหมดหนูเห็นพี่ไม่ได้ล็อกข้างนอกหนูก็เลยมาชวนพี่ไปบอกเขาให้เขาเบาๆเสียงลงหน่อยค่ะเราก็คิดในใจไหนๆน้องเขาก็ลงทุนมาเคาะห้องเรางั้นก็ไปหน่อยก็ได้แล้วเราก็เลยพากันเดินขึ้นไปชั้นบนโดยที่เราเดินนำหน้ามาพอถึงหน้าห้องเราก็เคาะห้องแต่เคาะกี่ครั้งก็ไม่มีเสียงคนตอบก็เลยทำอะไรไม่ได้เลยกลับลงมานอนต่อเราตื่นเข้างานบ่ายโมงและเลิกอีกทีตอนเที่ยงคืนก็กลับหอตามปกติพอกลับเข้ามาในห้องก็ได้ยินเสียงลากของดังมาจากข้างบนอีกแล้วเราคิดในใจว่ามันจะลากอะไรนักหนาวะเราเลยเปิดห้องเพื่อจะไปหาเจ้าของหอก็เจอน้องผู้หญิงคนเมื่อวานเดินมาพอดีน้องเขาอยู่ข้างห้องเรานี่แหละน้องเขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่หนูก็หนวกหูเหมือนกันหนูขึ้นไปบอกเขามาแล้วพี่นอนต่อเถอะแล้วเราก็เลยกลับเข้าห้องนอนโดยที่คืนนั้นไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย
เช้ามืดวันต่อมาเราตื่นมาซักผ้าด้วยเครื่องหยอดเหรียญตอนตี 5ก็มีป้าคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงม้าหินอ่อนป้าแกถามเราว่าหนูรู้เรื่องคนผูกคอตายในหอเราบ้างไหมเราเลยตอบว่าไม่ค่ะป้าแกบอกว่าเขาผูกคอตายมาหลายวันแล้วนะแต่เพิ่งเจอศพเมื่อวันซืนนี้เองเห็นว่าเป็นผู้หญิงนะหนูไม่กลัวผีเหรอเราก็อึ้งแต่ก็เงียบไม่ได้ตอบอะไรพอเราซักผ้าเสร็จเราก็รีบกลับไปที่ห้องคิดในใจอะไรวะเริ่มงานยังไม่ถึงเดือนก็เจอดีเข้าแล้วสักพักเราก็ได้ยินเสียงจากห้องข้างบนอีกแล้วเสียงลากของเดินไปเดินมาเหมือนเดิมเป๊ะเราก็คิดในใจว่าเอาแล้วมันต้องเป็นเสียงเดินลากเก้าอี้ไปผูกคอตายแน่ๆเราทนไม่ไหวกลัวมากตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงจนประมาณ6 โมงเช้าเราไปเอาผ้าที่ซักเลยแวะไปถามป้าเจ้าของหอเราถามป้าแกไปตรงๆว่าห้องไหนผูกคอตายครับป้าแกก็อึ้งไม่ยอมตอบสักทีเราเลยถามว่าห้องข้างบนใช่ไหมป้าห้องข้างบนห้องหนูใช่ไหมบอกมาเถอะเพราะว่าหนูได้ยินเสียงทุกวันเลยป้าแกก็ทำหน้าแปลกๆก่อนจะบอกว่าไม่ใช่ห้องข้างบนหรอกแต่เป็นห้องข้างๆห้องหนูตั้งหากล่ะเราได้ฟังเท่านั้นแทบจะเป็นลมแบบที่เขาว่าเย็นวาบตรงท้ายทอยเราก็เพิ่งรู้จักวันนี้แหละแปลว่าน้องผู้หญิงที่เราเห็นตลอดนั่นไม่ใช่คนแต่เป็นผีแล้วเรามารู้อีกทีว่าเสียงที่ได้ยินทุกวันช่วงนั้นก็คือเสียงของคนในหอที่เตรียมย้ายของออกนั่นเองถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ